เพื่อไทยอะค่ะเขาส่งคนมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ตั้งแต่วันแรกเลยน้ำมันเริ่มลดระดับปุ๊บวันแรกเราก็ส่งคนมานี่แล้วก็เป็นโครงการร่วมระหว่างประชาชาติกับเพื่อไทยเรามองว่ามันต้องมีเอาเครื่องจักรขนาดใหญ่นะรถขนขยะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นท้องถิ่นก็ได้ไอเดียก็คือที่ทวีเขาก็แนะนำว่าเอาจากต่างจังหวัดมาแล้วกันมันก็ใกล้ดีไทยเราก็ไปเตรียมไอ้ที่ฉีดน้ำเราก็นึกถึงว่าบ้านเรือนเนี่ยใครจะไปล้างไหวหรือสภาพแบบนี้ก็ถ้าไอ้เครื่องฉีดเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะทำให้เร็วขึ้นก็ปรากฏได้ผลที่เราเห็นกันในคลิปต่างๆนะคะในพวกอุปกรณ์พวกเราเนี่ยเข้าไปช่วยและน้องๆจิตอาสาที่แบบพรรคเพื่อไทยนี่แบบโอ้โหแบบลุยแบบสะอาดจริงๆเมื่อวานก็เห็นใครคนหนึ่งเนี่ยสั่งตรงมาจากกรุงเทพใช่ช่วยเขา